ความสุขที่คุณตามหาอาจอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิดสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของนิดาพาฟังนะคะนิดาพาฟังพื้นที่เล็กๆสำหรับการพักใจของคุณวันนี้เราจะค่อยๆทำความเข้าใจกับคำว่าความสุขไปด้วยกันนะคะความสุขคือคลื่นพลังงานคือคลื่นความถี่จากหัวใจของมนุษย์ความสุขคือความรู้สึกสงบความอิ่มเอมใจและความอบอุ่นคุณเคยสังเกตไหมคะบางคนมีทุกอย่างแต่ไม่มีความสุขในขณะที่บางคนแค่นั่งเงียบๆมองท้องฟ้ากลับรู้สึกอิ่มเอมหัวใจอย่างประหลาดคำว่าความสุขทำไมบางครั้งเราตามหามันไม่เจอและพลังงานในตัวของมนุษย์นั้นมีความเกี่ยวข้องอย่างไรกับความสุขความสุขอาจไม่ใช่สิ่งที่เราถูกสอนมาเราจึงใช้ชีวิตในรูปแบบของการวิ่งไล่ตามบางสิ่งบางอย่างอยู่ตลอดเวลาความสุขที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการได้เพิ่มหลายครั้งสิ่งที่ทำให้มนุษย์มีความสุขที่สุดไม่ใช่สิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่มันคือการที่ได้รับสิ่งที่เป็นธรรมชาติเข้าสู่ร่างกายแบบเต็มที่เพราะหัวใจของมนุษย์มันไม่ได้ต้องการความมีมากขึ้นเสมอไปแต่หัวใจมันต้องการเพียงแค่ความสงบมนุษย์ทุกคนมีพลังงานในตัวของตัวเองและอารมณ์ทุกอย่างมีคลื่นความถี่ของมันเมื่อคุณรู้สึกขอบคุณเมตตาอ่อนโยนสงบพลังงานในตัวคุณจะเบาและเปิดกว้างแต่เมื่อพลังงานในตัวของคุณเต็มไปด้วยความกลัวความโกรธความอิจฉาความกดดันพลังงานนั้นจะหนักมากขึ้นและหัวใจของคุณก็จะเริ่มเหนื่อยความสุขคือคลื่นความถี่แบบหนึ่งความสุขไม่ใช่แค่ความรู้สึกชั่วคราวแต่มันคือสภาวะภายในเมื่อใจของคุณสงบคุณจะเริ่มรู้สึกเบาเมื่อใจของคุณไม่ต่อต้านชีวิตมากเกินไปคุณจะเริ่มสัมผัสกับความสุขได้ง่ายขึ้นและสิ่งที่น่าสนใจมากสิ่งนั้นคือคนที่มีพลังงานสงบอ่อนโยนและจริงใจมักทำให้คนรอบตัวรู้สึกสบายใจไปด้วยเพราะพลังงานของมนุษย์สามารถส่งต่อถึงกันได้ทำไมบางคนที่เขาอาจมีทุกอย่างแต่คนคนนั้นอาจไม่มีความสุขเสมอไปเพราะความสุขที่แท้จริงไม่สามารถเติมจากภายนอกได้ทั้งหมดคุณอาจมีเงินมีชื่อเสียงมีคนรักแต่ถ้าคุณหลุดจากตัวเองหัวใจคุณจะยังรู้สึกว่างเปล่าอยู่ดีมีมนุษย์จำนวนมากพยายามเติมเต็มชีวิตจากภายนอกทั้งสิ่งที่ขาดอาจเป็นเพียงการกลับมาอยู่กับตัวเองการกลับมารักตัวเองความสุขที่ลึกที่สุดนั้นมีความเรียบง่ายมากบางครั้งความสุขอาจเป็นเพียงแสงแดดยามเช้าเสียงลมเบาๆรอยยิ้มเล็กๆหรือช่วงเวลาที่คุณไม่ต้องพยายามเป็นใครความสุขที่แท้จริงไม่เสียงดังมันเงียบอ่อนโยนและอยู่ใกล้มากกว่าที่เราคิดหลายคนอาจมีความคิดว่าถ้าชีวิตดีกว่านี้ฉันอาจจะมีความสุขมากกว่านี้แต่ความจริงคือคุณยังมีความสุขได้แม้ชีวิตจะยังไม่สมบูรณ์แบบเพราะความสุขไม่ใช่การไม่มีปัญหาแต่มันคือการยังมองเห็นความงดงามเล็กๆท่ามกลางปัญหาท่ามกลางของชีวิตจริง
คุณลองถามตัวเองเบาๆนะคะช่วงเวลาไหนที่คุณรู้สึกมีความสุขจริงๆบ้างและในช่วงเวลานั้นคุณกำลังเป็นตัวเองมากแค่ไหนคุณเคยรู้สึกไหมคะว่าเมื่อคุณพยายามมีความสุขมากเท่าไหร่แต่ดูเหมือนมันยิ่งไกลออกไปเท่านั้นเมื่อเรามีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับคำว่าความสุขเรามักถูกสอนว่าความสุขคือความสำเร็จความสุขคือการมีครบทุกอย่างความสุขคือความสมบูรณ์แบบแต่ความเป็นจริงคือหลายๆคนอาจมีครบทุกอย่างแต่อาจยังคงรู้สึกว่างเปล่าเพราะความสุขไม่ใช่สิ่งที่เราได้มาแต่มันคือสิ่งที่เราได้รับรู้และได้สัมผัสกับความรู้สึกนั้นโดยตรงบางครั้งเมื่อเรายิ่งวิ่งไล่ตามสิ่งที่เราต้องการแต่ดูเหมือนสิ่งนั้นยิ่งห่างไกลออกไปทุกทีในขณะเดียวกันเมื่อคุณยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ที่คุณจะต้องมีความสุขให้ได้คุณจะเริ่มต่อต้านความรู้สึกอื่นๆเช่นเริ่มต่อต้านความเศร้าเริ่มต่อต้านความเหงาและเกิดความสับสนในตัวเองความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้เกิดจากการที่เราไม่มีความทุกข์แต่มันเกิดจากการที่เรานั้นมีความเข้าใจในความทุกข์เมื่อเรารู้สึกว่าเรามีความสุขอยู่กับในสิ่งที่ธรรมดามีชีวิตที่ธรรมดาและเรียบง่ายคุณลองสังเกตดูนะคะช่วงเวลาที่คุณรู้สึกดีจริงๆมันอาจไม่ใช่ช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่แต่มันคือช่วงเวลาที่คุณได้นั่งเงียบๆช่วงเวลาที่คุณได้สูดลมหายใจลึกๆช่วงเวลาที่คุณได้เป็นตัวของตัวเองความสุขนั้นไม่ได้ซ่อนอยู่ไกลแต่มันอยู่ในความเรียบง่ายที่เรามักมองข้ามการยอมรับความจริงนั่นคือประตูของความสุขเมื่อคุณยอมรับว่าวันนี้คุณอาจไม่ได้ดีไปทั้งหมดวันนี้คุณอาจไม่พร้อมกับในหลายๆสิ่งแต่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องมีความสมบูรณ์แบบไปพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแต่คุณก็สามารถมีความสุขได้เมื่อคุณเริ่มมีความคิดและเริ่มมีความรู้สึกนี้เกิดขึ้นหัวใจของคุณก็จะเริ่มรู้สึกเบาและในความเบานั้นความสุขก็จะค่อยๆปรากฏขึ้นความสุขนั้นไม่ใช่จุดหมายและความสุขนั้นก็ไม่ใช่ปลายทางแต่มันคือวิธีที่คุณเดินทางวิธีที่คุณสามารถมีความสุขได้แม้คุณจะยังไม่ถึงที่หมายปลายทางเพราะความสุขไม่ได้รออยู่ข้างหน้าแต่มันอยู่กับคุณตรงนี้ปัจจุบันนี้ขณะนี้และในเวลานี้คุณลองถามตัวเองเบาๆนะคะว่าวันนี้คุณมีช่วงเวลาเล็กๆที่คุณรู้สึกดีจริงๆโดยที่คุณไม่ต้องพยายามอะไรเลยความรู้สึกนี้ได้เกิดขึ้นกับตัวของคุณเองบ้างหรือไม่นิดาพาฟังขอขอบพระคุณทุกท่านที่อยู่รับฟังจนถึงตรงนี้ด้วยกันนะคะความสุขอาจไม่ใช่สิ่งที่เราต้องวิ่งตามแต่ความสุขคือสิ่งที่ค่อยๆปรากฏขึ้นเมื่อใจของเราเริ่มสงบพอที่จะมองเห็นมันแล้วเรามาพบกันใหม่ในวันที่คุณอยากพักหัวใจอีกครั้งกันนะคะขอบคุณค่ะ